สังคมสอนเราว่าลูกกตัญญูต้องไม่ทิ้งบ้านแต่แทบไม่มีใครสอนว่าถ้าคุณช่วยทุกอย่างแบบไม่มีเพดานวันหนึ่งคุณอาจไม่เหลือทั้งเงินเก็บสุขภาพใจและอนาคตของตัวเองแล้วสิ่งที่เจ็บที่สุดคือคุณไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้เที่ยวหนักไม่ได้ใช้ชีวิตหรูคุณแค่เป็นคนที่ทุกคนในบ้านเรียกหาทุกครั้งที่มีปัญหาเงินและเพราะคุณไม่อยากถูกมองว่าอกตัญญูคุณจึงยอมกลายเป็นตู้ ATM ที่มีหัวใจความจริงก็คือความกตัญญูไม่เคยทำให้ใครจนแต่ความกตัญญูที่ไม่มีระบบทำให้ทั้งบ้านไม่เคยรู้จักต้นทุนที่แท้จริงของชีวิตครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Control คลิปนี้ไม่ใช่การสอนให้คุณทิ้งพ่อแม่และไม่ใช่การบอกให้คุณเห็นแก่ตัวแต่เป็นการถอดรหัสว่าทำไมลูกกตัญญูจำนวนมากยิ่งทำงานหนักยิ่งถอยหลังทางการเงินเพราะในโลกจริงความรักที่ไม่มีงบประมาณมักกลายเป็นภาระที่ไม่มีวันหมดอายุถ้าคุณเพิ่งเข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Control กดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบทั้งหมดไว้ตอนนี้เลยครับเพราะเนื้อหาแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่อัลกอริทึมจะผลักมาหาคุณเองถ้าคุณกำลังเป็นเดอะแบกของบ้านคุณต้องได้ยินความจริงก่อนที่ชีวิตจะถูกลากไปไกลกว่านี้ในคลิปนี้คุณจะเห็น6กับดักเงินที่ทำให้ลูกกตัญญูกลายเป็นคนจนเงียบและมีข้อหนึ่งที่หนักกว่าทุกข้อเพราะมันไม่ได้ดูเหมือนกับดักเลยมันดูเหมือนความรักความเสียสละและหน้าที่ของลูกที่ดีแต่ถ้าคุณไม่เห็นมันคุณจะจ่ายด้วยทั้งชีวิตครับก่อนจะพูดเรื่องเงินต้องพูดเรื่องความเชื่อก่อนเพราะกับดักที่แพงที่สุดมักไม่ได้เริ่มจากหนี้แต่มันเริ่มจากคำว่าลูกที่ดีต้องไม่ถามข้อ 1. จ่ายคืนบุญคุณแบบไม่มีเพดานครับปัญหาไม่ใช่การส่งเงินให้พ่อแม่ปัญหาคือการส่งเงินโดยไม่มีตัวเลขไม่มีขอบเขตไม่มีระยะเวลาและไม่มีบทสนทนาที่จริงจังเงินแบบนี้ไม่ใช่การช่วยเหลือแล้วแต่มันคือสัญญาเงียบที่ไม่มีใครกล้าพูดว่าเมื่อไหร่ถึงจะพอลองนึกภาพเขื่อนเก็บน้ำถ้าเขื่อนมีประตูระบายน้ำที่วัดระดับได้น้ำจะหล่อเลี้ยงเมืองได้ยาวนานแต่ถ้าเขื่อนแตกเพราะทุกคนตักออกได้ตลอดเวลาสุดท้ายไม่ใช่แค่เมืองที่ขาดน้ำเขื่อนเองก็พังด้วยลูกกตัญญูจำนวนมากกำลังเป็นเขื่อนแบบนั้นครับทุกคนคิดว่าเขายังมีแต่ไม่มีใครถามว่าเขาเหลืออยู่เท่าไหร่ตัวอย่างง่ายๆเงินเดือน 25,000 บาทค่าเช่า 7,000 บาทค่าเดินทางและอาหาร 8,000 บาทหนี้กยศหรือบัตรเครดิต 3,000 บาทถ้าโอนกลับบ้าน 8,000 บาททุกเดือนตัวเลขมันไม่ใช่ความกตัญญูอย่างเดียวมันคือ cash flow ติดลบที่แต่งตัวเป็นหน้าที่เดือนแรกคุณยังไหวเดือนที่ 12 คุณเริ่มไม่มีเงินสำรองเดือนที่ 36 คุณกลายเป็นคนที่ห้ามป่วยห้ามตกงานและห้ามมีฝันของตัวเองนี่คือ behavioral finance แบบไทยๆเราไม่ได้ตัดสินใจเรื่องเงินด้วย Excel เราตัดสินใจด้วยความรู้สึกผิดความกลัวเสียหน้าและเสียงในหัวว่าถ้าไม่โอนแปลว่าเราเป็นลูกไม่ดีสมองส่วนอารมณ์จะยิงคอร์ติซอลขึ้นมาทันทีเมื่อมีข้อความจากบ้านว่าเดือนนี้ไม่พอ RAS ของคุณจะเริ่มโฟกัสแต่คำว่าต้องช่วยจนมองไม่เห็นคำถามที่สำคัญกว่าคือช่วยแบบไหนที่ไม่ทำให้ทุกคนจมไปพร้อมกันเคสสตัดดี้ที่เห็นบ่อยมากคือลูกวัยทำงานในกรุงเทพที่ส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนตอนแรกตกลงกันที่ 5,000 บาทผ่านไป2ปีกลายเป็น 8,000 บาทแล้วมีค่าซ่อมบ้านค่ารักษาค่าหนี้ญาติและค่าใช้จ่ายที่ไม่มีชื่อแทรกเข้ามาเรื่อยๆสิ่งที่เริ่มจากการช่วยพ่อแม่กลายเป็นงบประมาณครอบครัวที่ไม่มีใครเป็น CFO แต่ใช้เงินของลูกเป็นทุนสำรองใน3ก๊กเล่าปี่ชนะใจคนด้วยคุณธรรมแต่เขาไม่ได้ปล่อยให้กองทัพกินเสบียงแบบไม่มีบัญชีเพราะถ้าเสบียงหมดต่อให้เจตนาดีแค่ไหนกองทัพก็เดินต่อไม่ได้ความกตัญญูก็เหมือนเสบียงครับถ้าคุณแจกโดยไม่วางคลังไม่วางเพดานสุดท้ายคนที่คุณอยากปกป้องจะต้องลำบากกว่าเดิมเพราะคนที่เคยช่วยเขาได้ล้มไปก่อนวิธีคิดที่ต้องเริ่มทันทีไม่ใช่การหยุดช่วยแต่คือการตั้งกรอบเช่นเดือนนี้ช่วยได้ 5,000 บาทกรณีฉุกเฉินต้องคุยก่อนไม่ใช่โอนอัตโนมัติค่าใช้จ่ายประจำต้องแยกจากค่าใช้จ่ายเฉพาะหน้าและถ้ามีหนี้ในบ้านต้องเห็นยอดจริงไม่ใช่ฟังแค่คำว่าเดี๋ยวก็หมดเพราะสิ่งที่วัดไม่ได้จะควบคุมไม่ได้และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้จะกินชีวิตคุณเงียบๆอย่าเข้าใจผิดการตั้งเพดานไม่ใช่การลดความรักมันคือการทำให้ความรักมีอายุยืนเหมือนออกซิเจนบนเครื่องบินคุณต้องใส่หน้ากากให้ตัวเองก่อนไม่ใช่เพราะคุณเห็นแก่ตัวแต่เพราะคนหมดสติช่วยใครไม่ได้ครับ
ลองถามตัวเองตรงๆเดือนที่แล้วคุณโอนเงินกลับบ้านกี่ครั้งและมีกี่ครั้งที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินนั้นแก้ปัญหาอะไรคนส่วนใหญ่จะเลี่ยงคำถามนี้แต่ถ้าคุณกล้ายอมรับกับตัวเองพิมพ์ตัวเลขนั้นไว้สั้นๆก็พอไม่ใช่เพื่อให้ใครตัดสินคุณแต่เพื่อให้คุณเห็นรอยรั่วที่คุณแบกมานานเกินไป Closing punch ของข้อนี้คือถ้าความกตัญญูไม่มีเพดานมันจะค่อยๆเปลี่ยนคุณจากลูกที่รักบ้านเป็นระบบเงินกู้ที่ไม่มีดอกเบี้ยและไม่มีวันปิดบัญชีแต่นี่ยังไม่ใช่ชั้นที่ลึกที่สุดเพราะบางบ้านไม่ได้ต้องการแค่เงินเขาต้องการใช้เงินของคุณแทนบทสนทนาที่ไม่มีใครกล้าพูดบางครั้งปัญหาไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินแต่อยู่ที่เงินกลายเป็นภาษากลางของบ้านใครเจ็บใครผิดใครหนีความรับผิดชอบสุดท้ายทุกอย่างถูกแปลเป็นประโยคเดียวว่าโอนมาได้ไหมคุณเคยสังเกตไหมบ้านบางหลังไม่เคยประชุมกันเรื่องปัญหาจริงแต่ประชุมกันเงียบๆผ่านยอดเงินในบัญชีของคุณข้อ 2. ใช้เงินแทนการสื่อสารครับนี่คือกับดักที่อ่อนโยนที่สุดเพราะมันดูเหมือนการช่วยให้เรื่องจบแต่จริงๆแล้วมันแค่เอาผ้าห่มคลุมไฟไหม้ไฟยังอยู่ควันยังอยู่และบ้านยังร้อนขึ้นทุกวันหลายครอบครัวไม่คุยกันว่าใครใช้เกินตัวใครสร้างหนี้ใครไม่รับผิดชอบแต่ใช้เงินของลูกที่หาได้มากที่สุดไปอุดรูรั่วทั้งหมดเงินในกรณีนี้เหมือนยาแก้ปวดกินแล้วหายปวดชั่วคราวแต่ถ้ากระดูกหักคุณไม่ควรกินยาไปเรื่อยๆคุณต้องเอ็กซเรย์ต้องวินิจฉัยต้องจัดกระดูกครอบครัวจำนวนมากไม่ทำขั้นตอนนี้เพราะการพูดความจริงเจ็บกว่าการโอนเงินและลูกกตัญญูก็มักเลือกเจ็บเองเพื่อให้บ้านดูเหมือนยังปกติตัวอย่างที่เจอบ่อยพ่อแม่มีรายจ่ายเกินรายรับน้องยังไม่ทำงานจริงจังญาติขอยืมเงินแล้วไม่คืนแต่ทุกครั้งที่สถานการณ์ตึงคนที่ถูกโทรหาคือคนเดิมลูกที่มีงานประจำลูกที่เงินเดือนเข้าตรงเวลาลูกที่ธนาคารมองว่ายังมีเครดิตเขาไม่ได้ถูกเลือกเพราะเขารวยแต่ถูกเลือกเพราะเขาดูเหมือนยังแบกไหวนี่คือ guilt economy เศรษฐกิจของความรู้สึกผิดระบบนี้ไม่ได้ใช้สัญญาไม่ใช้ดอกเบี้ยแต่ใช้ประโยคที่แรงกว่าเอกสารทางกฎหมายเช่นบ้านลำบากนะแม่ไม่มีใครแล้วพ่อก็แก่แล้วน้องยังตั้งตัวไม่ได้ประโยคเหล่านี้ไม่ได้ผิดเสมอไปแต่ถ้ามันถูกใช้ซ้ำโดยไม่มีแผนมันจะกลายเป็นอัลกอริทึมที่สั่งให้คุณโอนก่อนคิดมีเคสหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นภาพลูกชายเงินเดือน 32,000 บาทส่งบ้านเดือนละ 10,000 บาทแต่ทุก 2-3 เดือนจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษค่าน้ำไฟค้าง 4,000 บาทค่างวดรถของน้อง 6,000 บาทค่าซ่อมบ้าน 12,000 บาทเขาไม่เคยรู้ยอดรวมของบ้านจริงๆรู้แค่ว่าถ้าไม่ช่วยวันนี้จะมีคนเสียใจสุดท้ายเขาไม่ได้บริหารเงินเขาบริหารอารมณ์ของคนทั้งบ้านด้วยเงินเดือนตัวเองในโลกธุรกิจถ้าบริษัทมีค่าใช้จ่ายรั่ว CEO ที่ดีจะไม่เทเงินเพิ่มแบบไม่ถามเขาจะดูงบดูต้นทุนดูแผนแซม วอลตันแห่ง Walmart ไม่ได้ชนะด้วยการขายของถูกอย่างเดียวแต่ชนะเพราะคุมซัพพลายเชนทุกจุดรูรั่วเล็กๆถ้าถูกปล่อยไว้ทั้งระบบมันกินกำไรทั้งบริษัทบ้านก็เหมือนองค์กรเล็กๆครับถ้าทุกคนใช้เงินแต่มีคนเดียวรับแรงกระแทกองค์กรนั้นไม่ได้อบอุ่นมันกำลังล้มเหลวเชิงระบบวิธีนำไปใช้ไม่ใช่การตะโกนว่าใครผิดแต่ให้เปลี่ยนจากคำถามว่าต้องโอนเท่าไหร่เป็นคำถามว่าเงินก้อนนี้แก้ปัญหาอะไรถ้าจ่ายแล้วเดือนหน้าจะเกิดซ้ำไหมใครเป็นเจ้าของปัญหานี้และมีทางเลือกอื่นนอกจากให้คุณจ่ายไหมแค่เปลี่ยนคำถามบ้านจะเริ่มเห็นว่าคุณไม่ใช่กระเป๋าเงินแต่เป็นคนที่กำลังพยายามสร้างระบบผมไม่ได้บอกว่าการคุยเรื่องเงินกับครอบครัวเป็นเรื่องง่ายมันยากเพราะบ้านไทยจำนวนมากโตมากับความเงียบรักกันแต่ไม่พูดเรื่องหนี้หวังดีแต่ไม่พูดเรื่องรายจ่ายกลัวเสียใจจึงปล่อยให้คนหนึ่งคนเสียอนาคตแทนถ้าคุณรู้สึกเจ็บตรงนี้แปลว่าคุณไม่ได้ใจร้ายคุณแค่เริ่มเห็นสิ่งที่บ้านไม่เคยตั้งชื่อให้มันช่วงกลางคลิปนี้ผมอยากให้คุณหยุดคิดนิดหนึ่งถ้าคุณรู้จักคนที่กำลังใช้เงินซื้อความสงบในบ้านส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่เขาจะเข้าใจผิดว่าการเงียบแล้วโอนคือวิธีรักษาครอบครัวที่ดีที่สุดบางครั้งการช่วยที่แท้จริงคือการทำให้ทุกคนเห็นปัญหาไม่ใช่ปิดไฟแล้วแกล้งทำว่าบ้านไม่ไหม้ Closing punch ของข้อนี้คือเงินที่ใช้แทนการสื่อสารจะไม่เคยพอเพราะมันไม่ได้แก้ต้นเหตุมันแค่ซื้อเวลาให้ปัญหาโตขึ้นอย่างเงียบๆแต่มีอีกชั้นที่โหดกว่าคือคนที่พยายามที่สุดในบ้านมักไม่ได้รับรางวัลเป็นอิสระเขามักได้รับรางวัลเป็นภาระที่ใหญ่ขึ้นและนี่คือจุดที่หลายคนเริ่มถามตัวเองว่าทำไมยิ่งเราทำได้ดีบ้านยิ่งต้องการเรามากขึ้นคำตอบมันไม่น่าฟัง
แต่ต้องฟังถ้าคุณเป็นคนที่เก่งที่สุดในบ้านระวังให้ดีเพราะระบบที่ไม่มีขอบเขตมักลงโทษคนที่รับผิดชอบที่สุดก่อนเสมอข้อ 3. เป็นลูกที่เก่งที่สุดในบ้านครับนี่คือกับดักที่ทำร้ายคนมีศักยภาพมากที่สุดคุณเรียนจบก่อนได้งานก่อนเงินเดือนขึ้นก่อนกลายเป็นความหวังของบ้านแต่ในระบบครอบครัวที่ไม่มีข้อตกลงความเก่งของคุณไม่ได้ถูกใช้เพื่อสร้างอนาคตของคุณมันถูกใช้เป็นหลักประกันให้คนอื่นไม่ต้องเปลี่ยนฟังแล้วแรงแต่หลายคนกำลังอยู่ตรงนี้จริงๆลองนึกถึงนักมวยในค่ายถ้านักมวยคนนึงแข็งแรงที่สุดแล้วทุกคนเอาน้ำหนักไปแขวนบนหลังเขาอาจยังเดินได้ช่วงแรกแต่เขาจะไม่มีวันซ้อมได้เต็มที่ไม่มีวันขึ้นชกในรุ่นที่ใหญ่กว่าแล้ววันหนึ่งเขาจะพังทั้งที่เป็นคนมีพรสวรรค์ที่สุดลูกที่เก่งที่สุดในบ้านก็เหมือนนักมวยคนนั้นเขาไม่ได้แพ้เพราะไม่สู้แต่แพ้เพราะถูกใช้แรงทั้งหมดไปกับการแบกสนามซ้อมนี่คือเมคานิซึมที่โหดมากเมื่อคุณหาเงินได้มากขึ้นครอบครัวไม่ได้เห็นแค่รายได้คุณเขาเห็น capacity ของคุณและมนุษย์มักปรับความคาดหวังตาม capacity ของคนที่ดูแข็งแรงที่สุดถ้าคุณเคยช่วย 3,000 บาทแล้วไม่บ่นครั้งต่อไป 5,000 บาทจะถูกมองว่าเป็นไปได้ถ้าคุณช่วย 5,000 บาทแล้วรอดครั้งต่อไป 10,000 บาทจะถูกเรียกว่าแค่เดือนนี้จริงๆนี่ไม่ใช่ความชั่วร้ายเสมอไปแต่มันคือธรรมชาติของระบบที่ไม่มีเพดานครับ Case Study ง่ายๆลูกสาวคนโตเงินเดือน 40,000 บาทจ่ายค่าบ้าน 12,000 บาทส่งพ่อแม่ 8,000 บาทช่วยน้องเรียน 5,000 บาทเหลือเงินก่อนกินก่อนเดินทาง 15,000 บาทบนกระดาษเธอดูรายได้ดีแต่ในชีวิตจริงเธอไม่มีเงินลงทุนไม่มีเงินฉุกเฉินและไม่กล้าปฏิเสธงานท็อกซิกเพราะถ้าเธอตกงานบ้านทั้งหลังสั่นนี่คือกรงทองของ The Bag ดูมั่นคงจากข้างนอกแต่ข้างในห้ามหยุดหายใจใน Behavioral Finance มีแนวคิดเรื่อง Mental Accounting คนเรามักแยกเงินเป็นกระเป๋าในหัวแต่ครอบครัวจำนวนมากแยกเงินของลูกผิดช่องเขาไม่ได้มองว่าเงินเดือนคุณคือเงินสร้างอนาคตเขามองว่ามันคือเงินส่วนกลางของบ้านส่วนเงินเก็บของคุณเงินเที่ยวของคุณเงินเรียนต่อเงินแต่งงานเงินลงทุนถูกมองเป็นของฟุ่มเฟือยที่เลื่อนได้เสมอนี่คือจุดที่ชีวิตคุณถูกลดลำดับความสำคัญโดยที่ไม่มีใครพูดคำว่าเสียสละออกมาตรงๆในสามก๊กสุมาอี้รอดเพราะรู้จักซ่อนคมเขาไม่ได้แสดงทุกศักยภาพให้คนอื่นใช้ตลอดเวลาเพราะคนที่เปิดไพ่หมดจะถูกดึงเข้าทุกสงครามบทเรียนไม่ใช่ให้คุณหลอกครอบครัวแต่คืออย่าเปิด capacity ทั้งหมดของชีวิตให้กลายเป็นทรัพยากรที่ทุกคนหยิบใช้ได้ทันทีคุณต้องมีเขตกันชนทางการเงินเหมือนเมืองที่มีชั้นกำแพงไม่ใช่มีประตูเดียวแล้วเปิดตลอดวันวิธีปฏิบัติที่ใช้ได้ทันที 1. แยกบัญชีช่วยบ้านออกจากบัญชีชีวิตคุณ 2. กำหนดเพดานช่วยเหลือเป็นเปอร์เซ็นต์รายได้เช่นไม่เกิน 20% หรือ 25% ตามภาระจริง 3. อย่าบอกทุกตัวเลขของคุณถ้าบ้านยังไม่มีวินัยการเงินไม่ใช่เพราะคุณไม่รักบ้านแต่เพราะข้อมูลทางการเงินในมือคนที่ไม่มีระบบอาจกลายเป็นใบอนุญาตให้เพิ่มภาระคุณเงินเก็บฉุกเฉินของคุณไม่ใช่เงินเหลือมันคือกำแพงเมืองของชีวิตลองส่องกระจกตัวเองทุกครั้งที่รายได้คุณเพิ่มชีวิตคุณดีขึ้นจริงไหมหรือภาระของคนอื่นโตทันรายได้คุณเสมอถ้าคำถามนี้ทำให้คุณเงียบนั่นอาจไม่ใช่ความผิดของคุณทั้งหมดแต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังถูกระบบครอบครัวใช้ leverage โดยที่คุณไม่เคยมีสิทธิ์ต่อรองเราใกล้จะถึงข้อที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับแต่ก่อนถึงตรงนั้นคุณต้องเห็นก่อนว่าการเป็นคนเก่งที่สุดในบ้านถ้าไม่มีระบบป้องกันมันไม่ได้ทำให้คุณเป็นเสาหลักอย่างเดียวมันทำให้คุณกลายเป็นเสาค้ำที่ห้ามแตกร้าวห้ามล้มห้ามพักและห้ามมีชีวิตส่วนตัว closing punch ของข้อนี้คือบ้านที่รักคุณจริงไม่ควรต้องรอให้คุณพังถึงจะรู้ว่าคุณแบกหนักแค่ไหนแต่กับดักถัดไปจะลึกกว่าเดิมเพราะบางครั้งการช่วยซ้ำๆไม่ได้แค่ทำร้ายคุณมันทำให้คนที่คุณรักไม่ต้องเผชิญผลลัพธ์ของการตัดสินใจตัวเองด้วยครับถ้าคุณจ่ายทุกครั้งที่บ้านพลาดบ้านอาจไม่ได้เรียนรู้ว่าพลาดตรงไหนเงินของคุณจะกลายเป็นเบาะกันกระแทกที่ทำให้ทุกคนตกลงมาแล้วไม่เจ็บพอจะเปลี่ยนกับดักที่ 4 ช่วยจนอีกฝ่ายไม่ต้องเปลี่ยนครับนี่คือจุดที่ความรักเริ่มกลายเป็นระบบอุดรอยรั่วเหมือนบ้านที่หลังคารั่วทุกหน้าฝนแต่แทนที่จะซ่อมหลังคาคุณเอากระมังไปรองน้ำทุกคืนวันแรกมันดูเป็นการช่วยแต่ถ้าทำไปเรื่อยๆทางบ้านจะเชื่อว่ากระมังคือระบบไม่ใช่หลังคาที่ต้องซ่อมในจิตวิทยาพฤติกรรมสิ่งนี้ใกล้กับ reinforcement
พฤติกรรมไหนทำแล้วไม่เจอผลลัพธ์เจ็บสมองจะไม่รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนถ้าบ้านใช้เกินทุกเดือนแล้วคุณโอนเงินปิดช่องว่างทุกครั้งระบบประสาทของคนในบ้านจะเรียนรู้ว่าใช้เกินไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกคนนี้จัดการให้ปัญหาจึงไม่ได้หายไปมันแค่ถูกส่งต่อจากโต๊ะกินข้าวไปนอนอยู่ในบัญชีธนาคารของคุณ Case Study แบบเจ็บๆลูกชายเงินเดือน 35,000 บาทส่งให้บ้านเดือนละ 7,000 บาทแต่ทุก2เดือนมีสายโทรมาขอเพิ่มค่าน้ำค่าไฟค้าง 3,000 บาทหนี้บัตรของพ่อ 6,000 บาทค่าเทอมน้องที่ไม่เคยวางแผน 10,000 บาทสุดท้ายเขาไม่ได้ส่งบ้าน 7,000 บาทเขาจ่ายค่าไม่วางแผนของทั้งบ้านแบบไม่มีกำหนดตัวเลขในบัญชีบอกว่าเขาเป็นลูกกตัญญูแต่ cash flow บอกว่าเขากำลังเป็นธนาคารฉุกเฉินที่ไม่มีดอกเบี้ยไม่มีวันหยุดและไม่มีสิทธิปฏิเสธใน3ก๊กถ้าแม่ทัพช่วยเมืองลูกน้องทุกครั้งโดยไม่สอนให้เมืองนั้นตั้งกำแพงเองวันหนึ่งกองทัพหลักจะหมดเสบียงไม่ใช่เพราะแพ้ศัตรูแต่เพราะต้องวิ่งดับไฟทุกเมืองชีวิตเดอะแบกก็เหมือนกันคุณไม่ได้ล้มเพราะไม่ขยันคุณล้มเพราะเอาพลังทั้งหมดไปดับไฟที่คนอื่นจุดซ้ำๆวิธีคิดที่ต้องเริ่มใช้ไม่ใช่ใจดำแต่คือเปลี่ยนจาก bail out เป็น boundary ช่วยได้แต่ต้องมีเงื่อนไขเช่นถ้าช่วยหนี้ก้อนนี้ 10,000 บาทต้องเห็นรายการหนี้ทั้งหมดก่อนต้องหยุดก่อหนี้ใหม่ต้องคุยกันว่าเดือนหน้าค่าใช้จ่ายไหนถูกลดไม่ใช่โอนเงินแล้วปล่อยให้ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมความช่วยเหลือที่ไม่มีเงื่อนไขอาจดูอ่อนโยนแต่บางครั้งมันคือการอนุญาตให้ปัญหามีชีวิตต่อถ้าคุณรู้จักใครที่กำลังจ่ายแทนบ้านทุกครั้งแต่ไม่มีใครในบ้านเปลี่ยนพฤติกรรมเลยส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่เขาจะใช้เวลาอีก10 ปีพิสูจน์ความรักด้วยการพังเงียบๆคนเดียวเพราะเดอะแบกจำนวนมากไม่ได้ต้องการคำชมเขาต้องการเห็นว่าปัญหานี้มีชื่อเรียกและเมื่อปัญหามีชื่อมันเริ่มถูกจัดการได้ครับ closing punch ของข้อนี้คือการช่วยที่ดีต้องทำให้คนอื่นแข็งแรงขึ้นไม่ใช่ทำให้เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยแต่ยังมีบาดแผลที่ลึกกว่าเงินเพราะต่อให้คุณเริ่มวางเงื่อนไขได้คุณจะเจอศัตรูตัวหนึ่งที่อยู่ในหัวคุณเองบางครั้งคนที่กักคุณไว้ไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่น้องไม่ใช่ญาติแต่คือเสียงในใจที่กระซิบว่าถ้าคุณเลือกชีวิตตัวเองคุณกำลังเนรคุณและนี่คือกับดักที่คนดีจำนวนมากแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ต่อรองครับคุณเคยรู้สึกผิดไหมแค่เพราะอยากเก็บเงินของตัวเองแค่อยากพักแค่อยากมีอนาคตถ้าใช่ข้อต่อไปไม่ได้พูดถึงความเห็นแก่ตัวมันพูดถึงกรงที่ถูกสร้างด้วยคำว่าลูกที่ดีกับดักที่5รู้สึกผิดเมื่ออยากมีชีวิตของตัวเองครับสังคมไทยเก่งมากในการทำให้การเสียสละดูศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่ค่อยถามว่าคนเสียสละเหลืออะไรไว้หายใจมันเหมือนคุณถูกให้ถือถังออกซิเจนของทั้งบ้านแต่ไม่มีใครถามว่าหน้ากากของคุณยังมีลมหรือเปล่าความกตัญญูที่ดีควรทำให้บ้านรอดไปด้วยกันไม่ใช่ทำให้ลูกคนหนึ่งค่อยๆหายไปจากชีวิตตัวเองความรู้สึกผิดทำงานเหมือนภาษีล่องหนไม่มีใบแจ้งหนี้แต่เก็บจริงทุกเดือนคุณอยากเก็บเงินแต่งงานก็รู้สึกผิดอยากย้ายออกมาใกล้ที่ทำงานก็ถูกถามว่าทิ้งบ้านหรือเปล่าอยากซื้อประกันให้ตัวเองก็ถูกมองว่าคิดถึงตัวเองก่อนสุดท้ายชีวิตคุณไม่ได้ถูกใช้ตามแผนแต่ถูกใช้เพื่อหลบคำตัดสินของคนอื่นนี่คือ guilt economy เศรษฐกิจของความรู้สึกผิดที่ทำให้คนหาเงินกลายเป็นคนจ่ายค่าความสงบทางอารมณ์ของทั้งครอบครัวตัวอย่างที่ชัดมากผู้หญิงคนหนึ่งเงินเดือน 45,000 บาทอยากเก็บเงินเรียนต่อหลักสูตร 60,000 บาทเพราะมันจะเพิ่มโอกาสเลื่อนตำแหน่งแต่เดือนนั้นแม่ขอเงินจัดงานญาติ 15,000 บาทน้องขอช่วยค่ารถ 8,000 บาทบ้านบอกว่าเรียนต่อไว้ก่อนก็ได้เธอเลื่อนตัวเองออกไปอีกปีแล้วอีกปีและอีกปีสุดท้ายสิ่งที่แพงที่สุดไม่ใช่เงิน 23,000 บาทในเดือนนั้นแต่คือโอกาสที่ไม่เคยถูกนับเป็นค่าใช้จ่ายของครอบครัวนี่คือ sunk cost fallacy ในรูปแบบครอบครัวเพราะคุณช่วยมานานคุณเลยรู้สึกว่าต้องช่วยต่อเพราะเสียสละมาหลายปีคุณเลยกลัวว่าถ้าหยุดทุกอย่างที่เคยทำจะดูไร้ความหมายแต่ความจริงคืออดีตไม่ควรเป็นโซ่ตรวนอดีตควรเป็นข้อมูลว่าระบบนี้ใช้พลังคุณไปเท่าไหร่แล้วถ้าคุณไม่หยุดประเมินคุณจะจ่ายต่อเพียงเพราะเคยจ่ายมาแล้วผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดที่รู้สึกผิดเพราะระบบครอบครัวจำนวนมากสอนเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กเด็กดีต้องไม่เถียงเด็กดีต้องช่วยบ้านเด็กดีต้องอดทนเด็กดีต้องไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจแต่เด็กดีที่โตขึ้นโดยไม่มีขอบเขตมักกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ขอโทษทุกครั้งแม้กำลังปกป้องชีวิตตัวเองอยู่การวางแผนชีวิตไม่ใช่การทรยศครอบครัวมันคือการทำให้คุณมีแรงช่วยอย่างไม่พังลองเช็คตัวเองแบบไม่ต้องโกหก
คุณกล้าพูดเรื่องเงินเก็บของตัวเองกับบ้านไหมคุณกล้าบอกไหมว่าเดือนนี้ช่วยได้แค่นี้คุณกล้าปฏิเสธรายจ่ายที่ไม่จำเป็นไหมถ้าคำตอบคือไม่คุณอาจไม่ได้ติดกับดักเงินอย่างเดียวคุณติดกับดักการเป็นลูกที่ดีในนิยามของคนอื่นวิธีนำไปใช้คือแยกคำว่าไม่ช่วยออกจากคำว่าช่วยแบบมีขอบเขตคุณอาจพูดว่าเดือนนี้ผมช่วยได้ 6,000 บาทถ้ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเราต้องคุยกันก่อนและถ้าเป็นรายจ่ายไม่จำเป็นผมจะไม่รับแทนประโยคแบบนี้ไม่หวานแต่มันจริงคนที่รักคุณอาจไม่ชอบในนาทีแรกแต่ระบบที่ดีไม่จำเป็นต้องถูกใจทุกคนตั้งแต่วันแรก Closing punch ของข้อนี้คือถ้าคุณต้องฆ่าอนาคตตัวเองทุกครั้งเพื่อพิสูจน์ว่าคุณรักครอบครัวแปลว่าครอบครัวกำลังใช้เครื่องมือผิดชนิดแล้วและตอนนี้เรามาถึงข้อที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นครับข้อที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับเพราะมันไม่ได้พูดถึงเงินเดือนไม่ได้พูดถึงหนี้ก้อนเดียวแต่มันพูดถึงโครงสร้างทั้งบ้านที่ฝากชีวิตไว้กับคนคนเดียวลองนึกภาพเสาบ้านหนึ่งต้นรับน้ำหนักหลังคาทั้งหลังไม่มีเสาสำรองไม่มีแผนซ่อมและทุกคนเรียกมันว่าความมั่นคงจนวันที่เสาต้นนั้นเริ่มร้าวกับดักที่ 6 ไม่มีระบบส่งต่อความรับผิดชอบครับนี่คือ Final Review ของคลิปนี้เพราะปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่แค่คุณจ่ายเยอะแต่คือทั้งบ้านไม่มีระบบอื่นนอกจากคุณกลายเป็น ATM เป็นนักเจรจาหนี้เป็นประกันสังคมเป็นกองทุนฉุกเฉินและเป็นคนกลางที่ทุกคนโทรหาเมื่อชีวิตมีปัญหาฟังดูเหมือนสำคัญแต่จริงๆแล้วนี่คือจุดที่ชีวิตคุณถูกทำให้เปราะที่สุดระบบที่พึ่งคนคนเดียวคือระบบที่อันตรายในธุรกิจเรียกว่า Key Person Risk ถ้าบริษัททั้งบริษัทขึ้นอยู่กับ CEO คนเดียววันหนึ่ง CEO ป่วยบริษัทก็สั่นครอบครัวก็ไม่ต่างกันถ้าบ้านทั้งหลังขึ้นอยู่กับลูกคนเดียววันที่ลูกตกงานป่วยหมดไฟหรือแค่เหนื่อยเกินไปบ้านไม่ได้แค่ลำบากบ้านจะไม่มีแผนสำรองนี่ไม่ใช่ความมั่นคงมันคือระเบิดเวลาที่ถูกห่อด้วยคำว่าลูกกตัญญู Case Study แบบจับต้องได้ลูกคนกลางทำงานกรุงเทพเงินเดือน 50,000 บาทจ่ายค่าผ่อนบ้านพ่อแม่ 12,000 บาทส่งค่าใช้จ่าย 10,000 บาทช่วยน้อง 5,000 บาทเหลือใช้และเก็บไม่ถึง 15,000 บาทวันหนึ่งบริษัทลดคนเขาตกงาน3 เดือนบ้านไม่มีเงินสำรองไม่มีใครรู้ยอดหนี้จริงไม่มีใครรู้ว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นเท่าไหร่ทุกคนเพิ่งรู้พร้อมกันว่าเสาหลักที่เคยดูแข็งแรงไม่มีฐานรองของตัวเองเลยนี่คือราคาของการไม่มีระบบมันไม่ระเบิดตอนคุณยังไหวแต่มันระเบิดวันที่คุณต้องการให้ใครสักคนช่วยคุณกลับบ้างในมุม behavioral finance ครอบครัวที่ไม่มีงบประมาณร่วมมักใช้ความรู้สึกแทนตัวเลขใครน่าสงสารกว่าได้ก่อนใครเสียงดังกว่าได้มากกว่าใครเงียบที่สุดมักจ่ายมากที่สุดและ the bag มักเงียบเพราะกลัวบ้านแตกแต่บ้านที่กลัวตัวเลขจะถูกตัวเลขลงโทษเสมอไม่วันนี้ก็วันหน้ากรอบคิดที่ต้องเปลี่ยนคือจากการเป็นเสาหลักคนเดียวไปสู่การสร้างระบบรับผิดชอบร่วม 1. บ้านต้องรู้รายจ่ายจำเป็นจริง 2. ต้องแยกหนี้จำเป็นกับหนี้จากพฤติกรรม 3. คนในบ้านต้องมีบทบาทไม่ใช่มีแค่ความต้องการ 4. เงินช่วยเหลือต้องมีเพดานและรอบทบทวนถ้าคุณช่วยบ้านเดือนละ 8,000 บาทก็ต้องรู้ว่า 8,000 บาทนั้นจ่ายอะไรไม่ใช่ไหลหายไปในหมอกของคำว่าใช้ในบ้านนี่ไม่ได้แปลว่าคุณทอดทิ้งใครแต่มันแปลว่าคุณเลิกปล่อยให้ความรักทำงานแบบไม่มีระบบเหมือนสร้างสะพานโดยไม่มีวิศวกรวันแรกคนอาจเดินข้ามได้แต่ถ้าน้ำหนักเพิ่มทุกปีสะพานจะพังและวันที่มันพังคนจะไม่ถามว่าใครออกแบบผิดเขาจะถามว่าทำไมคุณไม่แบกต่อนี่คือความโหดของ The Bag คุณถูกชื่นชมตอนรับน้ำหนักแต่ถูกตำหนิตอนรับไม่ไหวทางออกไม่ใช่เลิกช่วยทางออกคือทำให้บ้านเห็นต้นทุนจริงเปิดประชุมครอบครัวเดือนละ1 ครั้งพูดด้วยตัวเลขไม่ใช่อารมณ์รายรับรวมเท่าไหร่รายจ่ายจำเป็นเท่าไหร่หนี้ไหนต้องหยุดหนี้ไหนต้องรีไฟแนนซ์ใครช่วยอะไรได้บ้างแม้ไม่ใช่เงินบางคนดูแลผู้สูงอายุได้บางคนลดรายจ่ายบ้านได้บางคนหางานเสริมได้ความรับผิดชอบที่ถูกแบ่งไม่ได้ทำให้คุณรักน้อยลงแต่มันทำให้บ้านยืนบนขามากกว่า1 ขาถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ได้แปลว่าคุณไม่ใช่คนที่อยากฟังแค่คำปลอบใจคุณกำลังมองความจริงที่หลายบ้านไม่กล้าพูดลูกกตัญญูต้องรอดก่อนไม่ใช่เพราะชีวิตคุณสำคัญกว่าทุกคนแต่เพราะถ้าคุณพังระบบที่ไม่มีใครสร้างไว้จะพังตามคุณไปด้วย Closing punch สุดท้ายของเนื้อหาคือ
บ้านที่พึ่งคุณได้ควรค่อยๆแข็งแรงขึ้นไม่ใช่ค่อยๆทำให้คุณหายไปจากอนาคตตัวเองความกตัญญูที่ไม่มีระบบอาจดูอบอุ่นในวันนี้แต่ในระยะยาวมันสามารถเผาทั้งบ้านได้เงียบๆทั้งหมดนี้ไม่ใช่คลิปที่สอนให้คุณเลิกรักบ้านแต่มันกำลังบอกว่าความรักที่ไม่มีโครงสร้างจะกินชีวิตคนที่รับผิดชอบที่สุดก่อนเสมอกับดักแรกคือการจ่ายคืนบุญคุณแบบไม่มีเพดานเพราะเมื่อไม่มีตัวเลขความกตัญญูจะกลายเป็นสัญญาที่ไม่มีวันหมดอายุกับดักที่2คือการใช้เงินแทนการสื่อสารบ้านไม่คุยปัญหาจริงแต่ใช้เงินลูกอุดรอยรั่วกับดักที่3คือการเป็นลูกที่เก่งที่สุดในบ้านยิ่งคุณไหวทุกคนยิ่งเพิ่มน้ำหนักบนบ่าคุณกับดักที่4คือการช่วยจนอีกฝ่ายไม่ต้องเปลี่ยนเงินของคุณกลายเป็นเบาะกันกระแทกให้พฤติกรรมเดิมกับดักที่5คือความรู้สึกผิดเมื่ออยากมีชีวิตของตัวเองและกับดักที่6คือการไม่มีระบบส่งต่อความรับผิดชอบจนทั้งบ้านฝากอนาคตไว้กับเสาต้นเดียวกรอบคิดที่ต้องจำคือลูกกตัญญูไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อทางการเงินคุณช่วยได้แต่ต้องมีเพดานคุณรักบ้านได้แต่ต้องมีงบประมาณคุณดูแลคนอื่นได้แต่ต้องไม่ทำลายฐานชีวิตตัวเองเพราะคนที่ไม่มีเงินสำรองไม่มีสุขภาพใจและไม่มีแผนอนาคตจะช่วยใครได้ไม่นานครับถ้าคลิปนี้แทงใจคุณคอมเมนต์ไว้สั้นๆก็พอว่ากับดักข้อไหนคือข้อที่คุณกำลังเจอจริงไม่ใช่เพื่อให้ผมรู้เรื่องชีวิตคุณแต่เพื่อให้คุณเลิกปล่อยให้ความเจ็บนี้ไม่มีชื่อเรียกสิ่งที่คุณเพิ่งดูจบคือเฟส 1การมองเห็นว่าความกตัญญูแบบไร้ระบบทำร้ายคุณยังไงแต่ถ้าคุณอยากไปต่อในเฟส 2คลิปบนหน้าจอตอนนี้จะพาคุณไปดูวิธีคิดเรื่องเงินที่ทำให้คน 1% ไม่ยอมให้ความรู้สึกผิดมาคุมบัญชีชีวิตกดดูคลิปบนหน้าจอต่อได้เลยครับจำไว้ให้ดีลูกที่รอดไม่ใช่ลูกที่รักบ้านน้อยลงแต่คือคนที่หยุดปล่อยให้ความรักกลายเป็นเครื่องมือทำลายอนาคตของทั้งบ้านและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ